สักคำหน่อยครับ รู้สึกยังไงมาที่กรุงชิง กว่าจะถึงครับกว่าจะถึง เอาสาวๆพูดอะไรหน่อยครับ เย็น โอ้ยเย็นเลยเป็นไงบ้างวันนี้ อร่อยมากไม่เคยกินนะแบบนี้ อากาศดีนะพี่ อากาศดี เอาข้างหน้าตรงหน้ามาหน่อยยิ้มโอ้โห